เข้าไปหนูดูโอ้โหมี3 สีมากเลยค่ะทุกคนเบ้อตกใจทำไมจึงบ้าแม่ดูใจไอ้เพื่อนให้เพื่อนๆดูด้วยนี่ไงค่ะให้ขอกินพี่ไก่ยังไม่ได้กินเลยนะไม่ได้เคยกินเลยค่ะอร่อยอุ้ยมันจะเหมือนแมโลเลยแล้วมากินของพี่ได้อ๋อจะมีคนละตั้งนี่เป็นเม็ดเป็ดอร่อยไหมเหมือนรสช็อกโกแลตคาเฟ่มากคือตอนกินไปมันมีตกเป็ดไอ้เป็ดก็จะยินตะเป็ดเฮ้มดมาแบ่งน้องแก้มมันนึงเขาจะแบ่งสีอะไรไปเอาไปทำกันสีอะไรเป็นสีอะไรไม่ต้องกินหมดเลยเป็นสีเขียวนี่จะสีส้มสีเขียวรสเลมอนสีเขียวรสเมลอนเลมอน